วันนี้เรามีเมนูขนมปังหน้ากุ้งมาฝากกันค่ะวิธีทำใส่เนื้อกุ้งสับลงในภาชนะตามด้วยมันหมูบดละเอียดน้ำมันงาซีอิ๊วขาวเกลือป่นเสริมไอโอดีนพริกไทยป่นต้นหอมซอยไข่ขาวคนผสมให้เข้ากันเตรียมไว้ทาส่วนผสมกุ้งที่เตรียมไว้ลงบนขนมปังแซนด์วิชให้ทั่วทั้งชิ้นเตรียมไว้ค่ะใส่งาขาวลงในภาชนะตามด้วยงาดำคล้องผสมให้เข้ากันจากนั้นนำขนมปังหน้ากุ้งลงคลุกให้ทั่วทั้งชิ้นเตรียมไว้เทน้ำมันปาล์มปลามรกตลงในภาชนะตั้งไฟพอร้อนนำขนมปังหน้ากุ้งลงทอดจนสุกเหลืองกรอบตักขึ้นพักให้เสด็จน้ำมันจัดใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูขนมปังหน้ากุ้ง